ท่านโหตกอับกับสาวขายเนื้อพร้อมเสิร์ฟความสนุกความฟินให้กับทุกคนแล้วล่ะค่ะในที่สุดก็ออนแอร์แล้วล่ะจ้าสำหรับซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์เรื่อง Pursuit of Jade หรือมีชื่อไทยว่าล่าหยกของจางหลิงเฮ่อกับเถียนซีเวยที่คอซีรีส์จีนต่างเฝ้ารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อเรื่องนี้เป็นแนวย้อนยุคโรแมนติกสงครามเป็นความรักท่ามกลางสงครามและการแย่งชิงอำนาจจางหลิงเฮ่อรับบทอู่อันโหเซี่ยเจิงท่านโหตกอับที่กำลังสืบหาความจริงเรื่องการถูกใส่ร้ายเถียนซีเวยรับบทฝานฉางวี่หญิงขายเนื้อหมูที่ต้องสู้ชีวิตหลังพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตไปเป็นเรื่องราวของฝานฉางวี่ลูกสาวของคนขายเนื้อหมูหลังจากพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตเธอต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายทั้งคนรักในวัยเด็กของเธอขอถอนมั่นทั้งญาติพี่น้องที่โลภมากต้องการยึดบ้านซึ่งเป็นมรดกที่พ่อแม่ของเธอทิ้งเอาไว้ให้และยังมีน้องสาววัย5 ขวบที่เธอต้องดูแลอีกด้วยจู่ๆเธอก็ได้ช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่งที่นอนหมดสติอยู่ใต้หิมะอันหนาวเหน็บและเธอไม่รู้เลยว่าเขาคือผู้ใดที่มาที่ไปไม่ชัดเจนแต่เขาบาดเจ็บมีแผลไปทั่วร่างกายเขาไร้ที่พึ่งและมีเพียงหน้าตาที่หล่อเหลาเธอจึงพาเขากลับไปรักษาตัวที่บ้านพอเขาได้สติฟื้นขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยเขาจึงบอกเธอไปว่าเขาชื่อเหยียนเจิ้งเป็นผู้คุ้มภัยที่ถูกพวกโจรป่าปล้นและทำร้ายจนบาดเจ็บฝานฉางวีนอกจากเธอจะเก่งเรื่องชำแหละหมูแล้วเธอยังมีทักษะในการต่อสู้อีกด้วยเพราะพ่อของเธอเคยสอนเธอเอาไว้แต่ให้ใช้เฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้นเมื่อญาติต้องการจะฮุบบ้านของเธอจึงต้องหาวิธีเพื่อรักษาบ้านหลังนี้เอาไว้และวิธีก็คือเธอจะต้องหาผู้ชายมาเป็นสามีที่ยอมแต่งเข้าตระกูลของเธอจึงเลือกเหยียนเจิ้งเพราะเขาก็จะได้มีที่พักรักษาตัวส่วนเธอก็จะได้รักษาบ้านที่เป็นมรดกของพ่อแม่เธอเอาไว้พอฝานฉางวียื่นข้อเสนอให้กับเซี่ยเจิงบอกว่าขอให้เขาแซงแต่งงานกับเธอและพอเธอรักษาบ้านเอาไว้ได้เธอก็พร้อมที่จะทำตามสัญญาเซ็นใบหย่าให้เขาในทันทีทั้งสองตกลงกันได้อย่างรวดเร็วที่เขาตอบตกลงแต่งงานกับเธอเพราะต้องการตอบแทนที่เธอได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ตอนแรกอีกคนทำเพื่อความอยู่รอดและอีกคนทำเพื่อการกู้คืนอำนาจแต่ความผูกพันความใกล้ชิดก็ค่อยๆทำให้พวกเขาหวั่นไหวต่ออีกฝ่ายเขาปกป้องเธอและเธอก็ปกป้องเขาต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันฟันฝ่าอุปสรรครวมกันตั้งมากมายหลายครั้งในที่สุดก็แปลเปลี่ยนเป็นความรักแท้และแล้วสถานการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อราชสำนักเริ่มเกณฑ์ไพร่พลเพื่อทำสงครามและเซี่ยเจิงสามีของฝานฉางวี่ก็ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารด้วยการบีบบังคับและใช้กำลังหลังจากที่เขาเข้าร่วมสงครามเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยฝานฉางวี่จึงตัดสินใจจับมีดปังตอเข้าสู่สนามรบปลอมตัวเป็นทหารเพื่อตามหาเขาและทวงความยุติธรรมทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้งในสมรภูมิรวมกันต่อสู้เคียงข้างเพื่อปกป้องแผ่นดินเรื่องนี้เป็นซีรีส์พีเรียดย้อนยุคที่สนุกสนานและครบรสสุดๆมีทั้งตลกเฮฮามีทั้งฟินจิกหมอนทั้งดุเดือดลุ้นระทึกเคมีของจางหลิงเฮ่อกับเถียนซีเวยคือดีมากเคมีดีทั้งในจอและนอกจอกันเลยทีเดียวในจอพอเขามองกันทีก้มหน้าเข้าใกล้กันทีอีฉันคือเขินน้อยใจเหลวเป็นน้ำไปหมดเลยล่ะคะคุณขาเคมีฟินทะลุจอขนาดเนี้ยสายชอบความฟินไม่ดูไม่ได้แล้วล่ะจ้าค่ะและเรื่องนี้จางหลิงเฮ่อก็หล่อจนใจละลายหล่อทุกลุคเลยล่ะค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นลุคท่านโหตกอับมีแผลเต็มใบหน้าลุคเจ้าบ่าวของสาวขายเนื้อหมูและลุคท่านแม่ทัพสุดกล้าวใจตอนอยู่ในสงครามคือเท่าที่เคยดูซีรีส์พีเรียดของจางหลิงเฮ่อมาพี่ชมว่าเรื่องนี้เขาหล่อที่สุดเลยล่ะค่ะยิ่งลุคท่านแม่ทัพนะยิ่งดีต่อใจสุดๆจนดูแล้วอยากจะมีสามีเป็นแม่ทัพเลยล่ะค่ะทุกคนคือตอนแรกพอรู้ว่าเรื่องนี้จางหลิงเฮ่อได้รับบทเป็นคนแซ่เซี่ยอีกแล้วดิฉันก็เตรียมใจรอดูเลยว่าพระเอกจะต้องทั้งโหดทั้งบ้าแน่ๆเพราะเรื่องไหนมีพระเอกแซ่เซี่ยล้วนแต่โหดและบ้าบิ่นกันทั้งนั้นแต่เรื่องนี้พ่อพระเอกเซี่ยเจิงของพวกเราดูมาทั้งหมด11 ตอน9 ตอนพี่แกยังสะบักสะบอมกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่เลยล่ะคะคุณขาแผลเก่าพอจะดีขึ้นมาหน่อยก็ต้องมาเจ็บตัวซ้ำอีกเลยไม่หายสักทีแต่ถึงจะสะบักสะบอมและนอนติดเตียงยังไงพ่อก็ยังมีมุมโหดให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะทุกคนถึงจะโหดกับศัตรูแต่พ่อก็อ่อนโยนและละมุนกับนางเอกแค่คนเดียวจนคนดูอิจฉานางเอกไปตามๆกันรับรองพอไปอยู่ในกองทัพเราจะต้องได้เห็นมุมโหดมุมกล้าวใจของเซี่ยเจิงมากกว่านี้แน่ๆค่ะคุณผู้ชมส่วนน้องเถียนซีเว่ยของเราน้องช่างเหมาะสมกับฉายาหญิงแกร่งจริงๆคือเป็นนางเอกที่ตัวเล็กนิดเดียวดูบอบบางนะคะแต่เล่นเรื่องไหนมักจะได้แบกพระเอกตัวสูงใหญ่ขึ้นหลังอยู่ตลอดแล้วความเป็นจริงน้องก็ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยล่ะค่ะเห็นตัวเล็กบอบบางแบบนี้น้องเคยอุ้มสุยข่ายต่อหน้าแฟนคลับตอนโปรโมทซีรีส์มาแล้วนะคะทุกคน
เรื่องนี้ก็รับบทนางแบกพระเอกของเราขึ้นหลังตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงเกือบจะกลางเรื่องเลยละจ้ะแม่ไม่รู้ว่าต่อไปจะมีซีนแบกอีกหรือเปล่านะคะแต่บอกเลยว่าทีมแคสเขาแคสนักแสดงมาได้เหมาะกับบทบาทมากจริงๆค่ะเรื่องนี้มีทั้งหมด40ตอนเริ่มออนแอร์วันแรกก็คือวันที่6มีนาคม2026ออนวันแรกก็ปล่อยออกมา5 EP รวดเลยล่ะค่ะทุกคนแล้วออนแอร์ทั้งในiQIYI VTV แล้วก็ Netflix เลยล่ะค่ะแถมมีทั้งซับไทยและภาคไทยอีกด้วยสะดวกช่องทางไหนก็ไปดูกันได้เลยนะคะคือเรื่องนี้มีแววปังตั้งแต่ยังไม่ออนเลยล่ะค่ะคุณขาเพราะยอดจองก่อนออนใน2แพลตฟอร์มพุ่งไปที่9ล้านเลยล่ะค่ะทุกคนแถมพอออนแอร์วันแรกก็มียอดชมสูงสุดเรตติ้งดีจนติดอันดับ1ทั้งในiQIYIและ Netflix กันเลยทีเดียวแล้วค่าดัชนีความนิยมก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆพุ่งแบบไม่ยอมหยุดนี่แค่เพิ่งจะเริ่มออนไปได้ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยนะคะค่าดัชนียังพุ่งสูงขนาดนี้แล้วถ้าออนไปจนถึงตอนที่พระนางเขาสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันในสงครามพี่ชมเชื่อว่าค่าดัชนีความนิยมจะต้องพุ่งทะยานไปมากกว่านี้แน่ๆถ้าใครไม่อยากพลาดซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่เนื้อเรื่องดีเข้มข้นตื่นเต้นชวนติดตามและพระนางเก่งทั้งคู่สวยหล่อเหมาะสมเคมีก็ดีงามฟินกระจายจะต้องไม่พลาดเรื่องนี้นะคะแล้วถ้าใครดูแล้วชอบซีนไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ชมจะเข้ามาอ่านนะคะมาดูกันว่าเราจะชอบซีนเดียวกันหรือเปล่าค่ะทุกคน